สวัสดีกับช่องพวกน้องนาทีจีนะครับแอนแกนสปอร์ตนะครับวันนี้มาโคกหนองนาครับฝนตกครับพี่ซีครับฝนตกครับผมครับบรรยากาศครับฝนตกแดดออกครับพี่ทุกคนครับผมนะครับเขาไม่อยู่นะครับบ้านแบบนี้ครับผมเราต้องมาทำกันศาสตร์ใหม่นะครับพี่ซีครับบรรยากาศของเราครับตกนะครับพี่ซีต้นไม้มีชีวิตชีวามากเลยนะครับผมวันนี้เราก็ไปเก็บยางพีสายยาง PE นะครับเราไม่ได้ปล่อยน้ำแล้วเพราะว่าไผ่ติดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเก็บแล้วฝนตกครับเจ้าทาโร่ครับหัวฝนครับครับโอ้โซลาร์เซลล์เรายังไหลอยู่เลยครับฝนตกครับฝนตกแดดออกครับพี่ซีบรรยากาศของเรานะครับอายุเข้าเราไม่คิดว่ามันจะเข้าวันนี้ครับโอ้ซีต้นไม้มีชีวิตชีวาเลยครับชมบรรยากาศของเรานะครับพี่ซีครับต้นสักก็ผันใบก็เริ่มจะแตกยอดออกมาแล้วครับ FC ใบอ่อนนะครับมะฮอกกานีครับพยุงไหหลังครับ FC อยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ใกล้ๆนี้เราก็ตัดทำเป็นไม้ทรงพุ่มไปครับกำลังต่อยดอกครับแตกยอดอ่อนครับ FC ฝั่งนี้ครับอันนี้ห้องครับ FC ห้องบ้านเตรียมตัวที่จะกลับสุโขทัยครับ FC ดูผมเปิดนะครับมันมีที่กันยุงด้วยครับเวลาเรามานอนFC ครับฝั่งนี้ก็ทางทิศตะวันตกนะครับห้วยเราครับเจอลมได้ฝนเม็ดฝนครับ FC ครับกระยุงไหหลำครับเจอแมงอีนูนครับกินใบครับก็ตัดให้เป็นทรงพุ่มเอาครับให้มันสั้นๆพอให้มันลำต้นมันใหญ่เอาครับดูสิเราก็ไม่รู้ว่าเนื้อไม้จะเป็นยังไงนะครับหัวนึงกำลังออกมาครับน้ำเราบรรยากาศรอบๆนะครับดูสิตกน้ำใสกิ๊กเลยครับอันนี้ก็ทางเข้าของเราครับดูสิที่จอดรถเราครับห้องน้ำบรรยากาศครับเดี๋ยวต้องมาทำชายคาออกอีกครับ FC เพราะว่าฝนมันสาดนะครับเราต้องทำเป็นแบบชายคาออกมาหน่อยนึงนะครับทางทิศเหนือครับทิศเหนือกับทิศเหนือกับทิศตะวันทิศใต้ครับเพราะว่าฝนมันสาดเข้าครับ FC นะครับฝนมันสาดเข้าฝั่งนี้ครับเราต้องมาต่อเพิ่มนะครับเปียกครับค่อยปรับปรุงไปครับ FC ค่อยๆปรับปรุงโอ้น้ำมีชีวิตชีวามากเลยไผ่เราก็ได้ฝนแล้วก็ไปแต่งไว้ครับไปแต่งไว้แล้วก็จะเอากิ่งมันออกครับให้ใบมันหล่นลงให้หมดแล้วก็เอากิ่งมันไปไว้แอบไปลวดนะครับบรรยากาศครับ FC ครับสุดครับเมื่อคืนร้อนเหมือนกันครับ FC ร้อนมากเขาที่ดินสไลด์เขาขาดครับแล้วก็มีทิวเขาของเรา FC ต้นไม้เรานะครับเราก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ครับ FC ครับตอนแรกว่าจะออกไปถ่ายดูต้นไม้ครับออกไปไม่ได้ครับฝนตกครับเราก็ไถไว้ครับไถหมักฟางไว้ครับ FC ไถเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ไม่เป็นไรครับตกแดดออกครับแต่โซลาร์เซลล์เราออกเหมือนเดิมครับน้ำครับก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับเสียบไว้อย่างนี้ทั้งวันนะครับ
ทั้งคืนทั้งวันนะครับปล่อยให้น้ำมันไหลเดี๋ยวช่วงเข้าหน้าฝนเราก็จะปิดนะครับปิดไว้ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงตลอดเวลาครับมันจะช่วยไม่มีสารอาหารด้วยครับจากขี้ปลาเวลาเราดันไปรดน้ำต้นไม้นะครับ2แล้วก็ทำให้เป็นเกิดฟองอากาศนะครับเกิดอากาศในตัวของมันนะครับ FC นะครับไผ่ตายหมดครับไผ่เหลือบ้างครับน้ำมันท่วมครับไผ่ไม่ชอบน้ำครับ FC ไผ่ไม่ชอบน้ำมากแช่ขังปุ๊บเนี่ยสักเดือนนึงเนี่ยตายเลยครับเน่าเหลือนิดๆหน่อยๆครับสักเราโอ้สักนะครับสักว่าโอเคครับสักกล้วยล้มไปเครือนึงครับมันไม่ได้น้ำแล้วมันหักนะครับลำมันอ่อนบรรยากาศโอ้โหสุดยอดครับฝั่งนู้นก็เป็นพยุงไทยของเรานะครับเดี๋ยวเราต้องไปแต่งกิ่งให้มันดีขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่ารังนกเยอะมากเลยนะครับให้มันชลูดไว้ครับดูมันก็โล่งหมดเลยครับ14ดูสิครับมันโล่งหมดเลยเพราะว่าสักมันผัดใบนะครับแล้วก็นี่คู่กันครับใบก็ปลิวลงน้ำไม่เป็นไรครับโอเคยังไงผมก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันคลิปนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะครับอัปเดตไปเรื่อยๆครับกลับมาวันไหนผมก็จะอัปเดตให้ดูตลอดนะครับ FC โอเคขอบคุณครับที่ติดตามรับชม